สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือรถเบนซ์ E63 AMG W212 ปี 2014 นะครับซึ่งรถเบนซ์คันนี้เนี่ยแตกต่างจากรถ E-Class ธรรมดาทั่วไปบนท้องถนนตรงที่ว่ารถคันนี้มีเครื่องยนต์ AMG ที่มีขนาด 5.5 ลิตร V8 เทอร์โบคู่นะครับรถคันนี้เนี่ยให้กำลังมากถึง 557 แรงม้าและแรงบิดมากถึง 720 นิวตันเมตรนะครับถ้าเพื่อนคิดไม่ออกว่ากำลังที่รถคันนี้ให้เนี่ยมันมากขนาดไหนนะครับให้เพื่อนคิดถึง Ford Mustang GT ตัวใหม่ที่มีขนาดเครื่องยนต์ 5 ลิตร V8 แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยก็มีแรงม้าที่มากกว่านะครับแถมรถคันนี้เนี่ยยังเป็นรถซีดานหรือว่ารถ4ประตูซึ่งค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์มากในการใช้งานนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่ารถเบนซ์คันนี้เนี่ยมันแตกต่างจากรถเบนซ์ E-Class ธรรมดาทั่วไปยังไงเรามารับชมกันเลยครับผมมาท้าความก่อนว่า AMG คืออะไรนะครับ AMG เนี่ยเป็นลายพิเศษของเบนซ์หรือเป็น performance line ของเบนซ์นะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยิน M line ของ BMW หรือว่า RS line ของ Audi นะครับแต่ AMG เนี่ยมีความพิเศษกว่า2แบรนด์นี้ตรงที่ว่าเขายังเคลมว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์ hand built ซึ่งใช้วิศวกรเพียงคนเดียวนะครับในการสร้างเครื่องยนต์แต่ละอันซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นสตอรี่ไลน์ตรงที่ว่า AMG เนี่ยเขามีความชำนาญในการสร้างเครื่องยนต์ V8 มาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยคือรุ่นก่อนสุดท้ายก่อนที่ AMG เนี่ยจะดาวไซด์เครื่องยนต์ลงเป็นรุ่น 4.0 ซึ่งเป็นรุ่น AMG ในตัวปัจจุบันนะครับแล้วก็มีข่าวมาว่า AMG ใหม่เนี่ยจะไม่ใช่เครื่องยนต์ V8 อีกแล้วจะเป็นรถไฮบริดนะครับหรือเป็นรถปลั๊กอินเองถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามันต่างจาก CLS 53หรือว่า C43 ยังไงนะครับซึ่งลาย63จะพิเศษตรงที่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ V8 อย่างที่ผมพูดไปแล้วก็วิศวกรที่ใช้เนี่ยก็ยังเป็นวิศวกรที่เยอรมันยังเป็น one man engine อยู่แต่ว่าลายพวก43กับ53เนี่ยมันจะไม่ใช่แล้วนะครับมันจะเป็น mass produce engine ขึ้นมาแทนครับผมซึ่งรถคันนี้เลยมีความพิเศษมากๆเมื่อเทียบกับ43หรือ53ที่ขายในประเทศไทยนะครับโอเคนะครับเราจะมาเริ่มรีวิวรถคันนี้นะครับโดยเริ่มจากภายในกันก่อนเพราะว่าภายในของรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างแล้วก็เหมือนด้วยนะครับกับ E-Class ปกติทั่วไปนะครับซึ่งจุดแรกเลยที่สังเกตเห็นได้ง่ายจุดที่แตกต่างก็คือหัวเกียร์ครับหัวเกียร์ของรถเบนซ์ E-Class ในปีนี้นะครับมันจะอยู่ตรงคอลัมน์พวงมาลัยครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น AMG เนี่ยหัวเกียร์จะย้ายมาอยู่ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับซึ่งเชฟของหัวเกียร์ก็ค่อนข้างจะแปลกและการใช้งานก็ค่อนข้างจะแปลกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันจะเหมือนกับรถ BMW รุ่นใหม่ๆที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าซึ่งเวลาจะเข้าเกียร์ก็คือกดปุ่ม P นะครับแล้วก็ถ้าจะเข้าเกียร์ R เนี่ยก็คือการดันแต่ว่ามันจะมี2สเต็ปครับในการดันเนี่ยซึ่งผมไม่รู้จะอธิบายผ่านกล้องให้ฟังยังไงนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ายังไม่คุ้นชินกับการใช้เนี่ยการใช้งานหัวเกียร์ตัวนี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับแล้วก็ถัดจากหัวเกียร์มาเนี่ยจะเป็นปุ่มเลือกโหมดต่างๆของรถคันนี้นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยมีโหมดการขับขี่มากมายเลยคือมี Comfort นะครับแล้วก็ Sport Plus หรือ Manual นะครับซึ่งปุ่มพวกนี้จะไม่ได้มีผลกับแรงม้าของเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าความรู้สึก feeling ของคันเร่งจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ปุ่มถัดมาคือปุ่มปิดเปิด traction control นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยสามารถปิด traction control ได้คือปิดเลยนะครับไม่ใช่แค่ว่าปิดเพื่อเป็น sport mode หรือแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ปุ่มถัดมาก็คือช่วงล่างครับเพื่อนๆต้องการช่วงล่างที่มันแข็งหรือว่ามันอ่อนเนี่ยก็สามารถทำได้หมดนะครับเพราะช่วงล่างรถคันนี้เนี่ยเป็นช่วงล่างไฟฟ้ากึ่งถุงลมนะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายเลยเป็นปุ่มที่ผมชอบมากมันคือปุ่ม AMG ครับหรือว่าง่ายๆคือปุ่ม preset สมมุติว่าเราต้องการตอบสนองของคันเร่งเนี่ยเป็นโหมด Sport Plus เลยแต่ว่าเราต้องการขับขี่ที่ยังนุ่มนวลเป็น Comfort เนี่ยเราสามารถ preset เอาไว้ได้แล้วว่าเราสามารถเรียกใช้มันได้เลยนะครับตลอดเวลาที่เราต้องการนะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเล็กๆนะครับที่สำคัญเนี่ยก็คือนาฬิกาครับนาฬิกาของรถเบนซ์รุ่นปกติเนี่ยจะเป็นนาฬิกาธรรมดาสีขาวๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ E63 เนี่ยนาฬิกาเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ IWC ครับซึ่งเป็นนาฬิการาคาแพงนะครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับหนึ่งสิ่งที่เห็นได้นะครับว่ารถคันนี้แตกต่างจาก E-Class ทั่วไปก็คือเบาะของรถคันนี้นะครับเบาะของรถคันนี้เนี่ยเป็น Active Dynamic Seat
ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่ามันมีออปชันให้เสริมหรือเปล่าใน E-Class ที่ขายในไทยแลนด์นะครับแต่ว่าเบาะตัวนี้เนี่ยจะมีคำว่า AMG นะครับอยู่บนเบาะแล้วก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกปรับได้มากมายแต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คือตัวเบาะ Dynamic Seat นะครับของเขาซึ่ง Dynamic Seat เนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือเวลาเราเข้าโค้งแรงๆนะครับหรือว่าเวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วประมาณนึงเนี่ยตัวปีกเบาะเนี่ยมันจะคอยรับเราครับไปในทางที่เราโดนเหวี่ยงนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยเป็นออปชันที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราขับรถที่มีกำลังขนาดนี้แล้วก็สมรรถนะเกาะถนนเนี่ยรถคันนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับน้องๆรถสปอร์ตเลยทีเดียวเราก็อยากได้เบาะที่มันค่อนข้างที่จะมั่นคงใช่ไหมครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อมันเป็นรถ4ประตูรถบ้านเนี่ยก็อยากให้มันนั่งสบายด้วยซึ่ง AMG เนี่ยใช้วิธีที่ค่อนข้างที่จะลงตัวทั้ง2อย่างนะครับก็คือนั่งสบายแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนีบตัวเวลาเราขับด้วยความเร็วนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้หรือถ้าอยากเอาไปลงสนามเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลยทีเดียวอีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างนะครับกับรถ E-Class รุ่นทั่วไปก็คือแผงหน้าปัดครับแผงหน้าปัดของรถคันนี้เนี่ยจะเป็น AMG นะครับแล้วก็ตัววัดรอบเนี่ยจะมีคำว่า V8 by Turbo ด้วยแต่นอกนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือรถคันนี้จะมีโหมดพิเศษนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถซึ่งเป็นโหมด AMG นะครับซึ่งในโหมด AMG เนี่ยมันจะสามารถให้เพื่อนๆดูข้อมูลว่าอุณหภูมิเครื่องยนต์ของเพื่อนๆเท่าไหร่อุณหภูมิหม้อน้ำเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมี timer built-in ที่เอาไว้จับเวลานะครับถ้าเพื่อนๆเอาไปลงสนามนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือโชว์ข้อมูลของรถนะครับว่าตอนนี้รถเนี่ยเครื่องยนต์อยู่ในโหมดไหนtraction control อยู่ในโหมดไหนนะครับแล้วก็ช่วงล่างอยู่ในโหมดไหนซึ่งถ้าสงสัยว่าเราตั้งรถไว้ที่โหมดไหนเนี่ยเราก็สามารถดูผ่านหน้าจอเช่นเดียวกันนะครับนอกนั้นหน้าจอก็เหมือนรถ E-Class ปกติทั่วไปครับให้ข้อมูลทั่วไปเลยอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือฟังก์ชันเบาะเย็นนะครับฟังก์ชันเบาะเย็นเนี่ยทุกวันนี้ผมคิดว่ารถเบนซ์รุ่นใหม่เนี่ยแทบจะมีหมดแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับปี 2014 เนี่ยฟังก์ชันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะใหม่นะครับฟังก์ชันเบาะเย็นเนี่ยก็คือมันจะเป่าลมเย็นขึ้นมาจากเบาะนะครับเมื่อเวลาเราไปจอดรถตากแดดเนี่ยด้วยความที่รถคันนี้เป็นเบาะหนังถูกไหมครับมันทำให้ความร้อนเนี่ยมันร้อนมากนะครับเวลานั่งไปเนี่ยจะไม่ให้นั่งแล้วแบบนั่งแทบไม่ได้นะครับเพราะมันร้อนจริงๆซึ่งการที่เรามีฟังก์ชันเบาะเย็นเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาในจุดนี้นะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆกับรถคันนี้นะครับก็คือฟังก์ชันที่มากล้องถอยหลังนะครับก็คือกล้องมุมที่มันเป็นมุมวายนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆในประเทศไทยนะครับเมื่อเวลาถอยรถออกจากซอยแคบๆเนี่ยบางทีมันก็จะมีรถจอดขวางถูกไหมครับทำให้เรามองไม่เห็นเลยว่ามันมีรถวิ่งมาหรือเปล่าแต่ว่าฟังก์ชันนี้มันทำให้เราเห็นมุมกว้างขึ้นนะครับแค่ตูดรถเราเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็สามารถเห็นแล้วว่ามีรถมาหรือเปล่านะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากเรื่องหนึ่งอย่างที่มีประโยชน์เลยก็คือเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยถ้าเรากดปุ่มมันจะมีปุ่มที่เวลาปรับกระจกมองข้างถูกไหมครับถ้าเราเลือกกระจกมองข้างเนี่ยเป็นฝั่งที่ไม่ได้อยู่ติดกับตัวเราเนี่ยครับกระจกมองข้างของเราเนี่ยมันจะปรับลงมานะครับทำให้เราเห็นข้างรถหรือว่าทำให้เราเห็นมุมล้อของเรานะครับซึ่งเวลาเราจอดใกล้ๆฟุตบาทเนี่ยบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับว่าเราจอดใกล้ขนาดไหนซึ่งแม็กรถคันนี้เนี่ยอาจจะไปขูดกับรถอาจจะไปขูดกับฟุตบาทได้นะครับหรือว่าขูดกับอะไรก็ตามนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้ค่อนข้างที่มีประโยชน์มากๆนะครับแล้วพอเราถอยเสร็จเนี่ยเราต้องการจะมองมุมปกติเราก็แค่กดปุ่มเปลี่ยนกระจกเป็นด้านที่ติดกับตัวเรานะครับแล้วทีนี้เนี่ยกระจกมันก็จะปรับกลับขึ้นมาเองนะครับค่อนข้างจะดีเลยครับฟังก์ชันนี้ผมชอบมากเราย้ายมาสู่เบาะหลังของรถคันนี้กันบ้างนะครับเบาะหลังของรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็นั่งสบายเลยนะครับผมสูง175นะครับแล้วก็นี่เป็นตำแหน่งที่ผมขับรถนะครับซึ่งอย่างที่เห็นได้ว่ามุมขาเนี่ยเหลือเยอะมากนะครับแล้วก็มุมหัวเนี่ยก็เหลือเยอะนะครับซึ่งค่อนข้างที่นั่งสบายทีเดียวอย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้เนี่ย
เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์นะครับเพราะว่าสามารถเป็นรถแข่งได้แล้วก็เป็นรถบ้านได้ภายในเวลาเดียวกันนะครับอย่างเช่นว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยครูอาจจะขับไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณเอารถคันนี้ไปลงสนามแข่งได้เลยนะครับสิ่งที่ผมชอบสำหรับรถคันนี้ก็คือลุคของรถคันนี้ครับลุคของรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูนิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่ดูไม่โดดเด่นนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าไม่โดดเด่นคือยังไงนะครับไม่โดดเด่นคือหลายๆคนเนี่ยจะไม่รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถแรงหรือว่าเป็นรถสปอร์ตหรือเป็นรถซิ่งเลยนะครับเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือน E-Class ปกติทั่วไปเลยนะครับอาจจะเป็นรถคนอาจจะคิดว่าเป็นรถเบนซ์แต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าคนที่รู้จริงๆเนี่ยเขาก็จะรู้นะว่ารถคันนี้เป็นรถอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็จากที่ผมขับมา6เดือนเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครรู้นะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันพิเศษกว่า E-Class ทั่วไปยังไงนะครับเพราะว่าไปจอดตามห้างหรือไปจอดอะไรเนี่ยคนก็คิดว่าเป็น E-Class ปกตินะครับไม่เคยมีใครมาถามผมว่ารถคุณเนี่ยเป็นรถอะไรหรือว่าไอ้ V8 Bi Turbo เนี่ยมันคืออะไรนะฮะแทบจะไม่มีใครสังเกตเลยนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับไฮไลท์ของรถคันนี้แล้วนะครับก็คือเครื่องยนต์นะครับอย่างที่ผมบอกมันคือเครื่องยนต์ 5.5 ลิตร V8 Turbo คู่นะครับให้กำลังมากถึง 557 แรงม้านะครับและแรงบิดที่มากถึง 720 นิวตันนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถทำ0 ถึง 100ได้ภายในเวลาเพียงแค่ 3.8 วินาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ท็อปสปีดที่กล่องล็อกเนี่ยอยู่ที่ 250 นะครับซึ่งคุณสามารถปลดล็อกกล่องได้แล้วรถคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้มากกว่า 300 แน่นอนครับความพิเศษของเครื่องยนต์ AMG เนี่ย AMG เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเครื่อง V8 เขาเนี่ยเขายังบอกว่าเป็นเครื่อง hand built อยู่นะครับซึ่งหลักฐานเนี่ยก็คือมันจะมีเพลทอยู่นะครับบนฝากระโปรงเครื่องยนต์ที่โชว์ว่าใครเป็นคนสร้างเครื่องยนต์ของคุณนะครับสำหรับการรีวิวรถคันนี้นะครับก็จะขาดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เลยก็คือเสียงถ้อยเสียงของรถคันนี้นะครับเราไปฟังกันเลยครับเสียงท่อของรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะดุเลยนะครับแต่ว่าเทียบกับรถ AMG ตัวเก่าไม่ได้ที่เป็นเครื่อง 6.3 นะครับเพราะรถคันนี้เนี่ยมีระบบอัดอากาศอย่างที่ผมบอกไปแต่ว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะเร้าใจเลยทีเดียวนะครับเวลาขับขี่เนี่ยฟีลลิ่งเหมือนขับรถสปอร์ตเลยนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้มองกระจกมองหลังเนี่ยก็แทบจะไม่รู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยมีที่นั่งอีกนะครับแล้วนี่ก็เป็นช่วงท้ายของรายการแล้วครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับนี่เป็นรีวิวครั้งแรกๆของผมเลยถ้ามีอะไรที่อยากจะถามหรืออยากจะติชมก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม